ไปเส้นก็กดแช่แล้วเลือก rectangle คลิกตั้งไว้ 1,000 พิกเซลนี่ก็ 1,000 พิกเซลนี่125บางคนใช้120นะครับอันนี้แล้วแต่นะมันจะได้มานี่ต่อไปคลิกขวาครับ transform เลือก rotate เอาไป45องศานะครับได้มาหน้าตาอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วไงต่อใช่ไหมนี่แหละครับนี่ transform นะฮะหรือ property ก็ได้มันอยู่หน้าเดียวกันไป transform คลิกเห็นความสูงไหมครับเห็นคำว่า high ไหมคุมให้หมดนะคุมคำว่า pixel ด้วยมิฉะนั้นมันจะไม่ทำงานนะครับใส่ไป 57.74% enter นี่ครับเห็นไหมมันจะปรับเป็นมุมมอง isometric แล้วขยายเส้นหนาไปหน่อยมองไม่เห็นก็ลดขนาดนะครับไปที่สโตรกแล้วก็ปรับลดเอาครับครับ 0.5 พอแล้วก็ล็อกไว้เลยนะฮะล็อกเข้าไปที่เลเยอร์แล้วก็ล็อกไว้แล้วก็สร้างอีกเลเยอร์หนึ่งขึ้นมาใหม่เลยครับผมจะมาสร้างตัวอย่างให้ดู